ถ้าคุณรู้ว่าโลกนี้เป็นเพียงแค่เกมคุณจะยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมไหมทุกสิ่งที่คุณสัมผัสรสชาติของกาแฟในตอนเช้าความเจ็บปวดจากบาดแผลหรือแม้แต่ความรักถ้าทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อมูลดิจิทัลที่ถูกเขียนขึ้นโดยใครบางคนคุณจะทำอย่างไรคำถามนี้ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟแต่ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาระดับโลกกำลังตั้งคำถามนี้อย่างจริงจังโลกที่เราอยู่คือความจริงหรือเป็นเพียงซิมูเลชันผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unknown File แฟ้มลับที่โลกไม่อยากให้คุณรู้วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปในทฤษฎีที่อาจจะลบล้างความเชื่อทั้งหมดของมนุษยชาติทฤษฎีที่บอกว่าพวกเราทุกคนอาจเป็นเพียง NPC ในเซิร์ฟเวอร์ขนาดมหึมาทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในปี 2003 เมื่อนิก บอสตรอมนักปรัชญาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดได้ตีพิมพ์บทความวิจัยที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกชื่อว่า Are You Living in a Computer Simulation บอสตรอมไม่ได้แค่ตั้งข้อสงสัยลอยๆแต่เขาใช้ตรรกะทางคณิตศาสตร์และความน่าจะเป็นมาสร้างเป็นกฎ3ข้อและบอกว่าโลกของเราต้องตรงกับ1ใน3ข้อนี้อย่างแน่นอนข้อที่1มนุษยชาติจะสูญพันธุ์ไปเสียก่อนที่จะมีเทคโนโลยีก้าวล้ำพอที่จะสร้างโลกจำลองได้ข้อที่2มนุษยชาติพัฒนาเทคโนโลยีจนสร้างโลกจำลองได้สำเร็จแต่พวกเขาเลือกที่จะไม่สร้างมันเพราะเหตุผลทางจริยธรรมหรือความเบื่อหน่ายและข้อที่3เรากำลังอาศัยอยู่ในโลกจำลองเรียบร้อยแล้วลองคิดดูสิครับถ้ามนุษย์ในอนาคตไม่สูญพันธุ์และพวกเขาสามารถสร้างโลกจำลองที่สมจริงได้พวกเขาจะไม่สร้างแค่1โลกแต่พวกเขาจะสร้างโลกจำลองนับล้านล้านโลกเพื่อจำลองประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษตัวเองนั่นแปลว่ามีโลกแห่งความจริงเพียงแค่1โลกแต่มีโลกจำลองอีกนับล้านดังนั้นในทางสถิติแล้วโอกาสที่เราจะเป็นมนุษย์ในโลกแห่งความจริงมีน้อยมากจนแทบจะเป็นศูนย์ถ้าตรรกะของนิก บอสตรอมฟังดูเป็นแค่ปรัชญาเราลองมาฟังความคิดเห็นของคนทำงานด้านเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกอย่างอีลอน มัสก์ดูบ้างครับมัสก์เคยให้สัมภาษณ์และประกาศชัดเจนว่าโอกาสที่เราจะอยู่ในโลกแห่งความจริงมีเพียง1ในหลายพันล้านเท่านั้นทำไมบุคคลระดับโลกถึงเชื่อเรื่องนี้อย่างปักใจเขาให้เหตุผลว่าย้อนกลับไปเมื่อ40 ปีก่อนมนุษย์มีแค่เกมทองที่เป็นเพียงจุดสี่เหลี่ยม2 จุดเด้งไปมาบนหน้าจอแต่เวลาผ่านไปแค่40 ปีเรามีวิดีโอเกมที่มีภาพกราฟิกสมจริงเรามีเทคโนโลยี VR ที่จำลองสภาพแวดล้อมได้แล้วถ้ามนุษย์พัฒนาต่อไปอีก 10,000 ปีล่ะคอมพิวเตอร์จะทรงพลังขนาดไหนเกมในยุคนั้นจะไม่มีทางแยกออกจากความจริงได้เลยและคำถามที่น่าสนใจที่สุดก็คือแล้วเรารู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเกมนั้นเมื่อความสงสัยเริ่มก่อตัวนักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มออกตามหาร่องรอยของโปรแกรมและพวกเขาก็เจอความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ในกฎทางฟิสิกส์ของโลกเราคำถามแรกถ้าจักรวาลนี้เป็นคอมพิวเตอร์อะไรคือขีดจำกัดในการประมวลผลของมันนักวิทยาศาสตร์พบว่าทุกโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะมีความเร็วสูงสุดที่ฮาร์ดแวร์จะรับได้และในจักรวาลของเราสิ่งนั้นอาจจะเรียกว่าความเร็วแสงตามกฎฟิสิกส์ของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่เดินทางเร็วกว่าแสงได้ความเร็วแสงอยู่ที่เกือบ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีและมันคือตัวเลขคงที่เสมอทำไมจักรวาลถึงต้องจำกัดความเร็วนักทฤษฎีเชื่อว่านี้ไม่ใช่กฎธรรมชาติแต่มันคือขีดจำกัดของการเรนเดอร์ภาพของเซิร์ฟเวอร์จักรวาลถ้าวัตถุเคลื่อนที่เร็วกว่านี้ระบบประมวลผลอาจจะทำงานไม่ทันความเร็วแสงจึงถูกเขียนโค้ดล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้โปรแกรมของจักรวาลนี้แครชหรือพังลงมาและถ้าจักรวาลมีข้อจำกัดเรื่องการประมวลผลคำถามต่อไปคือระบบจะประหยัดหน่วยความจำหรือแรมได้อย่างไรในเมื่อจักรวาลนี้กว้างใหญ่มหาศาลเกินกว่าจะคำนวณได้ทั้งหมดคำตอบของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในการทดลองที่หล่อที่สุดทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าการทดลองสลิดคู่หรือดับเบิลสลิดเมื่อนักฟิสิกส์ยิงอนุภาคขนาดเล็กเช่นอิเล็กตรอนผ่านช่องแคบ2 ช่องพวกเขาพบว่าอนุภาคเหล่านั้นจะทำตัวเหมือนคลื่นพลังงานกระจายตัวออกไปแบบคาดเดาไม่ได้แต่ความน่ากลัวเกิดขึ้นเมื่อนักวิทยาศาสตร์ติดตั้งกล้องเพื่อสังเกตการณ์ทันทีที่อนุภาคถูกจับจ้องมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีจากคลื่นพลังงานกลายเป็นอนุภาคก้อนแข็งๆและวิ่งทะลุช่องแคบเป็นเส้นตรงอย่างมีระเบียบเหมือนมันรู้ตัวว่ากำลังถูกมองอยู่นักทฤษฎีโลกจำลองอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ามันคือเทคนิคเดียวกัน
กับการสร้างวิดีโอเกมแป๊ะเลยครับ คุณลองจินตนาการถึงการสร้างภาพด้วย AI หรือวิดีโอเกมสมัยใหม่ ระบบจะไม่ประมวลผลรายละเอียดของภาพทั้งหมดพร้อมกัน แต่มันจะเรนเดอร์เฉพาะส่วนที่ผู้เล่นกำลังมองเห็น เพื่อประหยัดทรัพยากรของเครื่องคอมพิวเตอร์ ส่วนที่ไม่ได้ถูกมอง ระบบจะเก็บมันไว้ในรูปของความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์อนุภาคในโลกของเราก็อาจจะทำงานแบบเดียวกัน เมื่อไม่มีใครมองระบบก็ไม่เรนเดอร์นอกจากนี้ในปี 2012 ดร. ซิลเวสเตอร์ เจมส์เกตนักฟิสิกส์ทฤษฎีจากมหาวิทยาลัยแมรินผู้ศึกษาเรื่องสตริงทีโอรีหรือทฤษฎีสตริงได้ค้นพบสิ่งที่ทำให้เขาต้องตกตะลึงเขาพบสมการทางคณิตศาสตร์ชนิดหนึ่งฝังรากลึกอยู่ในสมการพื้นฐานของจักรวาลและมันไม่ใช่สมการธรรมดาแต่มันคือโค้ดคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดโค้ดนี้มีชื่อว่า Shannon Code ซึ่งเป็นโค้ดแบบเดียวกับที่มนุษย์ใช้ในระบบสื่อสารโทรคมนาคมและใช้ในการค้นหาข้อมูลในเว็บเบราว์เซอร์คำถามคือโค้ดคอมพิวเตอร์ที่มนุษย์สร้างขึ้นลงไปทำอะไรอยู่ในกฎพื้นฐานของจักรวาลได้จากทฤษฎีทางปรัชญาสู่ขีดจำกัดของความเร็วแสงมาถึงการประหยัดทรัพยากรในฟิสิกส์ควอนตัมและโค้ดคอมพิวเตอร์ในสมการของจักรวาลหลักฐานเหล่านี้ทำให้คนจำนวนมากเริ่มปักใจเชื่อและเริ่มจับผิดความผิดปกติในชีวิตประจำวันซึ่งนักทฤษฎีสมคบคิดเรียกว่า Glitch in the Matrix ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือปรากฏการณ์เดจาวูความรู้สึกที่ว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วบางคนเชื่อว่านี้ไม่ใช่ภาพลวงตาของสมองแต่มันคือช่วงเวลาที่เซิร์ฟเวอร์กำลังอัปเดตข้อมูลหรือกำลังโหลดบันทึกไฟล์ซ้ำอีกครั้งรวมถึงปรากฏการณ์แมนเดลาเอฟเฟกต์ที่คนจำนวนมากบนโลกมีความทรงจำร่วมกันถึงสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงราวกับว่าโค้ดความทรงจำของพวกเราถูกเขียนทับหรือปรับปรุงแก้ไขจากส่วนกลางและนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดถ้าโลกนี้คือเกมจริงๆใครคือผู้สร้างพวกเขาอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ทรงภูมิปัญญาอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมุมมองของศาสนาหรืออาจจะเป็นมนุษย์จากอนาคตที่กำลังรันโปรแกรมเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษตัวเองซึ่งก็คือพวกเราแต่ไม่ว่าผู้สร้างจะเป็นใครกฎข้อหนึ่งของการรันโปรแกรมจำลองก็คือหากตัวละครในเกมเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในซิมูเลชันโปรแกรมนั้นอาจจะถูกรีเซ็ตหรือถูกปิดทิ้งทันทีเพราะผลการทดลองได้คลาดเคลื่อนไปแล้วดังนั้นการที่เรากำลังพยายามค้นหาคำตอบว่าโลกนี้เป็นของจำลองหรือไม่อาจจะเป็นการดึงดูดความตายมาสู่เผ่าพันธุ์ของเราเองคุณล่ะครับหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณมองโลกใบนี้เปลี่ยนไปหรือไม่แม้ความจริงอาจจะเป็นเพียงชุดคำสั่งทางคณิตศาสตร์แต่ความสุขความเศร้าและสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกในตอนนี้มันคือความจริงสำหรับคุณเสมอใช้ชีวิตในเกมนี้ให้สนุกที่สุดนะครับอย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ใน Unknown File TH